กท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่2หรือ gut brain axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line at amyours.bkkก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนหนังสือเล่มนี้ครับผมจะมีบางสิ่งบางอย่างร้องขอให้คุณผู้ฟังทำให้ผมหน่อยจะได้ไหมครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังครับจ้องมาที่หน้าผมได้เลยครับหากท่านสามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยตาเพราะหลังจากนี้ผมจะให้ท่านค้นพบสมบัติบางอย่างที่มันล้ำค่าที่สุดและหลายครั้งครับเราแสวงหาความสงบสุขเราแสวงหาความสำเร็จทั้งที่ความเป็นจริงแล้วสิ่งเหล่านี้อาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดและผมจะให้ทุกท่านเจอมันตั้งแต่ตอนนี้เลยครับผมขอให้ทุกท่านมองมาที่หน้าผมครับและต่อจากนี้ผมขอให้ทุกท่านฟังเสียงหนึ่งซึ่งเป็นเสียงที่ล้ำค่าเป็นเสียงที่แพงที่สุดเป็นเสียงที่บรรลุถึงจิตวิญญาณของท่านได้มากที่สุดผมขอเวลา20 วินาทีให้ทุกท่านฟังเสียงนี้ครับทุกท่านค้นพบอะไรไหมครับเสียงทุกท่านได้ยินเมื่อกี้ครับคือเสียงที่แพงที่สุดล้ำค่าที่สุดถูกต้องครับมันคือเสียงความเงียบสงบนี่คือสิ่งที่มหาเศรษฐีระดับโลกบางคนกำลังมองหานี่คือสิ่งที่คนมีชื่อเสียงระดับทุกคนทั่วโลกรู้จักก็อาจกำลังแสวงหาสิ่งนี้นี่คือสิ่งที่คนมีทรัพย์สินล้นพ้นในชีวิตแต่ขาดความสุขและนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เขากำลังหาอยู่และคุณผู้ฟังครับเมื่อกี้ท่านได้เจอแล้วครับไม่ว่าตอนนี้ท่านจะลายล้อมไปด้วยเสียงมากขนาดไหนไม่ว่าจะรอบตัวมันจะมีเสียงก้องกังวานเสียงคนนั้นเสียงคนนี้แต่สุดท้ายแล้วเสียงความสงบมันอยู่ข้างในครับนี่คือคำกล่าวจากหนังสือ Silence ที่เราจะมาพูดถึงกันครับหนังสือเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่เชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าเนื้อหาจะไม่ได้มีความเป็นวิชาการแต่มันทรงพลังยิ่งกว่าหนังสือวิชาการบางเล่มซะอีก Silence ครับเราจะมาพูดถึงสิ่งนี้กันอำนาจแห่งความสงบเงียบในโลกที่ทุกคนต่างส่งเสียงคุณผู้ฟังลองดูโลกรอบตัวในศตวรรษที่21ครับทุกคนสามารถกระจายเสียงของตัวเองสามารถกระจายความคิดเห็นกระจายความเชื่อผ่านโซเชียลมีเดียผ่านรายการผ่านสื่อต่างๆได้มากขึ้นถูกต้องไหมครับจนทุกวันนี้เราได้ยินเสียงคนอื่นเต็มไปหมดขนาดเราอยู่บ้านคนเดียวก็อาจจะยังมีเสียงของใครบางคนเด้งมาทางแจ้งเตือนในโทรศัพท์เรามีโอกาสน้อยลงมากๆครับที่จะได้กลับมาเชื่อมโยงกับความเงียบสงบและไม่แน่นะครับ20 วินาทีที่ผมให้ทุกท่านจดจ่อกับความเงียบสงบอาจจะเป็นความสงบในใจของใครบางคนในรอบหลายปีก็ได้นะครับเสียงนี้มันแพงมากถูกต้องไหมครับผมเลยอยากนำบทเรียนของคุณเออร์ลิงเคจนะครับหนังสือเล่มนี้นำเสนอแนวคิดเรื่องความเงียบสงบในยุคที่เสียงและข้อมูลหลั่งไหลอย่างต่อเนื่องสิ่งที่น่าสนใจของผู้เขียนท่านนี้คือผมอยากให้คุณผู้ฟังจินตนาการตามผมนะครับคุณเออร์ลิงครับเขาเป็นคนแรกที่สามารถพิชิตการเดินผ่านขั้วโลกใช่ครับขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ซึ่งมันหนาวมาก
จนกระทั่งสิ่งที่คุณเออร์ลิงได้ค้นพบก็คือท่ามกลางความหนาวเหน็บท่ามกลางหิมะและน้ำแข็งสิ่งที่ท่านจะได้พบมากกว่าสิ่งที่เห็นคือความสงบผมอยากให้คุณผู้ฟังสัมผัสถึงประสบการณ์ที่คุณเออร์ลิงเจอในช่วงเวลาที่เขาเดินอยู่ท่ามกลางขั้วโลกครับผมขออนุญาตให้คุณผู้ฟังหลับตาได้เลยครับหากท่านสามารถทำได้เพราะผมจะให้ท่านเห็นภาพนั้นจริงๆผมขอให้คุณผู้ฟังครับผ่อนคลายร่างกายของตัวเองให้มากที่สุดผ่อนคลายเท้าของท่านผ่อนคลายท้องของท่านผ่อนคลายหัวไหล่ของท่านผ่อนคลายลำคอครับหลายครั้งที่เราเจ็บปวดกล้ามเนื้อก็เพราะเราไม่เคยผ่อนคลายคอของตัวเองเลยและทีนี้ผมขอให้ทุกท่านผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้าของท่านให้มากที่สุดครับและช่วงเวลาแห่งความผ่อนคลายนี้จะทำให้ท่านได้กลับไปเชื่อมโยงกับจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของตัวเองหลังจากที่ผมนับ5 ถึง 1 5 4ทุกท่านสัมผัสได้ถึงประสบการณ์ความสงบสุขและความผ่อนคลายอย่างถึงที่สุด3 2ท่านผ่อนคลายลงเรื่อยๆท่านเข้าสู่ภวังค์มากขึ้นเรื่อยๆ1เยี่ยมครับทีนี้ผมขอให้ทุกท่านครับจินตนาการว่าท่านกำลังอยู่ท่ามกลางดินแดนขั้วโลกท่านมองไปรอบๆตัวมีผืนน้ำแข็งขนาดมหึมากำลังลายล้อมตัวท่านอยู่มันเป็นผืนน้ำแข็งที่ราบเรียบและถูกปกคลุมไปด้วยหิมะเมื่อท่านมองไปในที่ไกลๆท่านเห็นภูเขาน้ำแข็งที่ตั้งตระหง่านอยู่ไกลสุดลูกหูลูกตาทุกอย่างกลายเป็นสีขาวมีเพียงแค่ท้องฟ้าเท่านั้นที่ยังพอเป็นสีฟ้าอยู่ในตอนนั้นลองมองไปรอบๆครับท่านไม่เห็นอะไรเลยนอกจากน้ำแข็งถูกต้องไหมครับทีนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังครับเดินสำรวจรอบๆผืนน้ำแข็งนั้นหน่อยครับความหนาวเหน็บที่ท่านรู้สึกได้ในตอนนั้นมันหนาวขนาดไหนครับเสียงน้ำแข็งที่ค่อยๆปริออกแตกออกมาเป็นเสียงทีละนิดทีละหน่อยเสียงรอบๆนั้นมันเป็นอย่างไรบ้างครับและภาพที่ท่านเห็นในตอนนี้ครับจงเห็นในสิ่งที่ท่านกำลังเห็นจงได้ยินในสิ่งที่ท่านกำลังได้ยินและจงสัมผัสความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นท่ามกลางขั้วโลกนั้นใช่ครับมันสงบมากเลยใช่ไหมครับไม่มีคนไม่มีก้อนหินไม่มีตึกมีแค่ความสงบทีนี้ผมขอให้ทุกท่านกลับมาที่จุดที่ท่านกำลังฟังคลิปนี้อยู่ครับผมขอให้ทุกท่านนับ5 ถึง 1ผมจะพาทุกท่านกลับมาสู่ภวังค์ตามเดิม5 4ท่านกำลังค่อยๆกลับมาเชื่อมกับความสงบของตัวเองครับ3 2เยี่ยมครับกลับมารู้สึกตัวในช่วงเวลาปัจจุบันและ1ลืมตาได้เลยครับเมื่อกี้ครับคือการสะกดจิตในรูปแบบหนึ่งซึ่งสะกดจิตผ่านฮิปโนซิสผ่านเสียงมันเป็นการพาคุณผู้ฟังไปผจญภัยและแน่นอนครับมันไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยแถมยังให้ท่านได้กลับเข้าไปสู่ความสงบแบบเต็มที่ด้วยสำหรับท่านใดที่ทำท่านจะสัมผัสถึงความรู้สึกนั้นได้หรือถ้าคุณผู้ฟังอยากจะกลับมาเชื่อมโยงกับความเงียบสงบย้อนกลับไปฟังช่วงเมื่อกี้ได้เลยครับเป็นอีกของขวัญชิ้นหนึ่งที่ผมจะส่งให้ท่านทุกท่านเห็นพลังถึงความเงียบสงบแล้วหรือยังครับความเงียบมันคืออะไรเราจะพบมันได้ที่ไหนทำไมมันถึงสำคัญกว่าที่เคยนี่คือ3คำถามที่ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังเก็บไว้ในใจก่อนนะครับย้ำอีกรอบนะครับข้อที่1ความสงบเงียบคืออะไร2เราจะพบมันได้ที่ไหนและ3เพราะอะไรมันถึงสำคัญกว่าที่เคยผมจะพาคุณผู้ฟังค่อยๆเดินทางกับหนังสือเล่มนี้ครับปรัชญาแห่งความสงบเงียบข้อที่1ความเงียบสงบเป็นมากกว่าการไม่มีเสียงเพราะความสงบมีเสียงในตัวมันเองครับถูกต้องครับเมื่อกี้ที่ท่านกำลังฟังอยู่ก็คือเสียงความสงบ
ผมจะมีบางช่วงที่เว้นเงียบนานไปเลยนะครับเพื่อให้ท่านได้กลับมาเชื่อมกับสิ่งที่เป็นแก่นแท้ของหนังสือเล่มนี้จริงๆมันคือเสียงที่ไม่มีเสียงอะไรเลยความเงียบสงบในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การไม่มีเสียงรบกวนครับแต่มันเป็นสภาวะของจิตใจด้วยดังนั้นเมื่อท่านเชื่อมโยงกับความเงียบสงบจิตใจของท่านจะสงบตามไปด้วยและท่านสามารถเชื่อมโยงกับเสียงนั้นได้เมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ใจต้องการแม้ว่าโลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวายเต็มไปด้วยเสียงเซอร์ราวผมขอให้คุณผู้ฟังเสียงรอบๆตัวตอนนี้ครับอาจจะมีเสียงใครบางคนกำลังพูดให้ท่านฟังเสียงแอร์เสียงคนเดินไปเดินมาแต่สุดท้ายแล้วท่านก็ยังสามารถกลับมาเชื่อมโยงกับเสียงความสงบได้อยู่ดีถูกต้องไหมครับนี่ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ของโลกหรอกครับมันมหัศจรรย์มากเลยจริงไหมครับการเข้าถึงความสงบเงียบนี้จะช่วยให้เราเชื่อมโยงกับตัวเองได้ลึกซึ้งมากขึ้นลองสังเกตดูครับช่วงเวลาไหนที่ท่านต้องการความคิดสร้างสรรค์ต้องการไอเดียพอพยายามไปเค้นพยายามไปคิดส่วนใหญ่จะคิดไม่ออกแต่พอเราไม่ได้พยายามคิดอาจจะเป็นช่วงที่เราไปอาบน้ำไปเดินเล่นหรือแม้แต่การดื่มน้ำเย็นๆสักแก้วเรากลับได้ไอเดียบางอย่างผุดขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้ไปคุยกับใครเลยส่งพลังถูกต้องไหมครับสำหรับความสงบเงียบนี้นี่คือข้อที่1ข้อที่2ความเงียบสงบคือหนทางสู่การทำสมาธิและการรู้สึกตัวถูกต้องครับเราสามารถทำสมาธิได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องนั่งแบบเป็นกิจวัตรเป็นพิธีรีตองก็ยังได้ครับการที่ท่านนั่งฟังคลิปนี้อยู่ช่วงเวลาเดินช่วงเวลานอนช่วงเวลากินท่านก็สามารถกลับมาเชื่อมโยงกับความเงียบสงบได้ทุกเมื่อตลอดเวลาครับมันจะอยู่ตรงนั้นเสมอคุณเออร์ลิงครับเขากล่าวถึงความสำคัญของสิ่งนี้เพื่อให้เราทำสมาธิแล้วเข้าใจตัวเองการมีช่วงเวลาที่เงียบสงบเพื่อไต่ตองจะช่วยให้ท่านรู้สึกตัวมากขึ้นได้กลับมารีเฟล็กตัวเองมากขึ้นนั่นเองยกตัวอย่างครับสมมุติตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังได้ยินเสียงผมอยู่ไม่สมมุติครับคุณผู้ฟังได้ยินจริงๆคุณผู้ฟังจะเห็นครับในแต่ละคำพูดมันก็จะมีบางช่วงที่เว้นเป็นความเงียบช่องว่างระหว่างคำพูดนั้นก็เป็นอีกหนึ่งความเงียบสงบที่ท่านสามารถกลับมาเชื่อมโยงได้ท่านจะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่ค่อยๆเกิดขึ้นถึงแม้ท่านกำลังฟังใครบางคนพูดอยู่ก็ตามดังนั้นในยามที่ท่านกำลังฟังคลิปนี้ท่านได้ยินเสียงแห่งความเงียบระหว่างถ้อยคำหรือไม่รอบตัวคุณผู้ฟังในตอนนี้จริงๆแล้วมันมีเสียงอะไรบ้างครับผมไม่ได้หมายถึงเสียงภายนอกครับแต่หมายถึงเสียงภายในของท่านท่านแทบไม่ได้ลุกไปไหนเลยท่านแทบไม่ได้ทำอะไรเลยแต่อยู่ดีๆความคิดก็เปลี่ยนความรู้สึกก็เปลี่ยนสเตทเปลี่ยนเพียงแค่ท่านกลับมาเชื่อมกับความสงบยิ่งเราเงียบมากเท่าไหร่เราจะได้ยินชัดขึ้นมากเท่านั้นคุณผู้ฟังเห็นด้วยกับประโยคนี้ไหมครับดังนั้นในยามที่เราเจอเหตุการณ์บางอย่างที่เหนือสามัญสำนึกความเงียบคือการสื่อสารที่ดีที่สุดผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้แล้วมันลึกซึ้งมากนี่คือเรื่องราวจากกลุ่มนักสำรวจครับในตอนต้นของหนังสือเล่มนี้คุณเออร์ลิงได้เล่าว่าชาวอเมริกันกลุ่มหนึ่งได้ไปสำรวจขั้วโลกใต้ครับนักวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงพักอยู่ที่นั่นครั้งละหลายๆเดือนในสภาพตัดขาดจากโลกภายนอกเลยผมอยากให้คุณผู้ฟังลองใส่หมวกเป็นนักสำรวจขั้วโลกใต้นะครับท่านจะต้องไปกับกวนของตัวเองแล้วไปอยู่ที่นั่นเป็นเดือนๆจากที่ผมเคยได้ยินประสบการณ์มานะครับการไปอยู่ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้เป็นเดือนเป็นเรื่องที่ทรมานมากๆสำหรับจิตใจครับท่านไม่เจอคนท่านไม่เจอความศิวิไลไม่มีต้นไม้มีแต่น้ำแข็งและก็น้ำแข็งมันขาวโพลนไปหมดเลยที่เที่ยวไม่ต้องพูดถึงครับก็คือน้ำแข็งนั่นเองจนกระทั่งวันหนึ่งครับมีอยู่ปีหนึ่งมีคนอยู่ฉลองคริสต์มาสกันที่ขั้วโลกใต้นั้น99คนเลขสวยด้วยครับแต่มีใครบางคนครับแอบเอาก้อนหิน99ก้อนเข้ามา
ซึ่งก้อนหินก้อนนั้นเป็นก้อนหินที่อยู่บนบกครับเป็นก้อนหินที่อยู่แถวๆละแวกเมืองมันก็จะเป็นสีดำๆจนกระทั่งครับคนคนนั้นที่เอาก้อนหินจากเมืองมาหรือจากแผ่นดินมาเขาก็เอาหินก้อนนั้นไปยื่นให้เป็นของขวัญแต่ละคนในวันคริสต์มาสนั้นและเขาก็เก็บให้ตัวเองก้อนหนึ่งคนที่อยู่ในบริเวณนั้นครับที่เขาอยู่ในขั้วโลกใต้ไม่มีใครเห็นก้อนหินนั้นไม่มีใครเห็นสิ่งที่อยู่บนบกมาเป็นเดือนๆจนกระทั่งเมื่อเขาได้จับก้อนหินเหล่านั้นครับคนทั้ง99คนไม่คุยกันเลยครับเขานั่งจ้องก้อนหินเขานั่งลูบคลำราวกับว่ามันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าและเขาห่างเหินจากมันมานานเหลือเกินและทุกคนก็ตกอยู่ภายใต้ภวังค์ความเงียบสงบต่อจากนั้นครับหากคุณผู้ฟังเป็นคนที่รับรู้ความรู้สึกได้ไวท่านจะเข้าใจเรื่องราวนี้และจะรู้สึกได้เลยคนคนหนึ่งอยู่โลกใต้มาเป็นเดือนไม่ได้เจออะไรที่มันอยู่บนแผ่นดินเลยจนกระทั่งเขามาเจอก้อนหินหากเขาอยู่บนแผ่นดินก้อนหินมันจะแทบไม่มีมูลค่าอะไรเลยแต่พอเขามาอยู่ที่โลกใต้ครับการได้เห็นก้อนหินสักก้อนหนึ่งที่มาจากแผ่นดินจริงๆมันกลายเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเฉยเลยครับมันเป็นสิ่งที่อยู่เหนือคำพูดไม่มีใครพูดคุยอะไรกันเลยครับมีแค่ความเงียบเท่านั้นที่จะสื่อสารความทรงพลังของสิ่งนี้ได้นี่คือหนึ่งเรื่องราวที่ผมชอบมากครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะส่งต่อแรงบันดาลใจบางอย่างให้กับท่านได้บางครั้งความเงียบก็เป็นการสื่อสารที่ทรงพลังที่สุดสมมติคุณผู้ฟังอยากให้กำลังใจใครบางครั้งการฟังเฉยๆโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรอาจจะเป็นการให้ที่ดีที่สุดเท่าที่ท่านจะมอบให้กับเขาได้แล้วในตอนนั้นจริงไหมครับนี่คือปรัชญาข้อที่2เรามาดูบทเรียนข้อที่3ครับความเงียบสงบจะเป็นที่มาของความคิดสร้างสรรค์เสมอพูดได้ง่ายๆครับช่วงเวลาที่คุณผู้ฟังปล่อยให้ตัวเองลอยไปกับความเงียบอาบน้ำทำสมาธิแล้วอยู่ดีๆมีไอเดียสร้างสรรค์มาท่านไม่ได้คิดไปเองครับช่วงเวลาเหล่านั้นคือช่วงเวลาที่คลื่นสมองเริ่มมีนิวโรไซแอนซ์มาแล้วนะครับคือช่วงเวลาที่คลื่นสมองครับเริ่มนิ่งและยิ่งคลื่นสมองนิ่งตัวต้านทานจะยิ่งน้อยลงผมขอนำบทเรียนหนึ่งมาจาก The Silva Mind Method นะครับสมองมนุษย์มันเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากถูกต้องไหมครับคุณผู้ฟังและความจริงก็คือสมองของเรามันทรงพลังอยู่ตลอดเวลาครับแต่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เปรียบเสมือนตัวต้านทานคอยทำให้พลังนั้นมันไม่มีประสิทธิภาพมันไม่นิ่งเปรียบเสมือนเครื่องใช้ไฟฟ้าครับเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกเครื่องจะมีสิ่งที่เรียกว่าตัวต้านทานหากท่านเปิดตัวต้านทานสูงเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นก็จะมีพลังงานเข้าไปที่น้อยลงพัดลมครับถ้าท่านเปิดเบอร์1ตัวต้านทานมันก็จะสูงแต่ถ้าท่านเปิดเบอร์3ตัวต้านทานมันก็จะลดน้อยลงไฟเข้าไปมากขึ้นพัดลมก็จะหมุนเร็วขึ้นแรงขึ้นเปรียบเสมือนสมองครับยิ่งท่านปล่อยให้สมองได้อยู่กับความเงียบสงบมากเท่าไหร่ตัวต้านทานมันจะลดน้อยลงเรื่อยๆและสมองของท่านก็จะมีประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลสูงขึ้นไปอีกและความเงียบสงบก็คือการลดตัวต้านทานนั่นเองครับตัวต้านทานเหล่านั้นบางครั้งอาจจะมาในรูปแบบของความเครียดความกลัวความโกรธความวิตกกังวลต่างๆนานานับไม่ถ้วนตอนนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังสำรวจครับมีตัวต้านทานตัวไหนกำลังถูกเปิดอยู่บ้างครับในตอนนี้เข้าไปสำรวจได้เลยครับพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้คุณผู้ฟังได้กลับมาเชื่อมกับจิตใต้สำนึกของตัวเองและหวังว่าทุกท่านจะได้สำรวจระดับหนึ่งแล้วนะครับการปล่อยให้ตัวเองได้ใช้เวลาเงียบสงบทำให้เกิดความคิดใหม่ๆเพราะตัวต้านทานน้อยลงลองดูไปข้างนอกครับสมมติคุณผู้ฟังเห็นต้นไม้ที่อยู่นอกหน้าต่างมันก็คือสิ่งมหัศจรรย์ที่แสดงถึงความมั่นคงและความแข็งแกร่งภายใต้ความสงบนิ่งมันไม่ได้ขยับเขยื้อนแต่ทำไมมันดูแข็งแกร่งเหลือเกินท้องฟ้าหากคุณผู้ฟังมองท้องฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆท่านจะเริ่มเห็นว่าท้องฟ้ามันมีเฉดสีแตกต่างกันก้อนเมฆก้อนนี้ขาวมากก้อนนี้หม่นหมองนิดหน่อยยิ่งท่านสังเกตท่านจะเห็น
ท่านจะมองเห็นในสิ่งที่ท่านมองหาธรรมชาติก็เป็นอีกสัญลักษณ์หนึ่งแห่งความสงบที่ท่านสามารถกลับไปเชื่อมได้ทุกเมื่อครับหรือหากคุณผู้ฟังจ้องมองคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเงียบๆเป็นระยะเวลาหนึ่งท่านจะไม่ได้เห็นแค่ร่างกายท่านจะไม่ได้เห็นแค่สังขารท่านจะเริ่มเห็นบุคลิกภาพท่านจะเริ่มเห็นประสบการณ์ของคนคนนั้นและท่านจะเริ่มเห็นจิตวิญญาณของคนเมื่อท่านมองอย่างแท้จริงครับหรือจะดูผมก็ได้ครับหากคุณผู้ฟังสังเกตมาที่ผมตอนนี้และยิ่งท่านมองด้วยความสงบเงียบมากเท่าไหร่ท่านจะไม่ได้เห็นแค่ร่างกายหรือสังขารที่ขยับเขยื้อนแล้วก็กำลังพูดแต่ท่านจะเห็นจิตวิญญาณท่านจะเห็นอารมณ์เห็นสภาวะและเห็นประสบการณ์ของคนคนหนึ่งที่กำลังถ่ายทอดความรู้หรือความคิดบางอย่างให้กับคนตรงหน้าเห็นไหมครับเพียงแค่เอาความสงบมาจับกับการมองเห็นท่านจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่แม้แต่จะมองหาครับและท่านได้เห็นแล้วนะครับยินดีด้วยครับจงมองหาและท่านจะมองเห็นสรุปคำง่ายๆได้แบบนี้เลยครับทีนี้เรามาพูดถึงข้อที่4คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับทำไมหากความเงียบสงบมันเป็นสิ่งที่สำคัญก็จริงแต่ทำไมคนส่วนใหญ่เอะอะก็ไถโทรศัพท์เอะอะก็พูดเอะอะก็ทำให้ตัวเองยุ่งทั้งที่ตัวเองก็อยากสงบหนึ่งในความเจ็บปวดที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์ครับคือสิ่งที่เรียกว่าความเบื่อหน่ายถูกต้องครับมนุษย์ไม่ชอบความเบื่อหน่ายอย่างงานวิจัยหนึ่งที่บางท่านอาจจะเคยได้ยินมาก่อนที่เอาคนไปนั่งอยู่ในห้องแล้วให้นั่งเงียบๆนิ่งๆ6 นาทีแล้วก็มีตัวเลือกระหว่างนั่งนิ่งๆกับช็อตไฟฟ้าตัวเองเกินครึ่งหนึ่งครับเลือกช็อตไฟฟ้าตัวเองบางคนมีอยู่คนหนึ่งนะครับช็อตไฟฟ้าตัวเองได้เป็น100 กว่าครั้งเลยเพราะความนิ่งความเงียบสงบมันก่อให้เกิดความเบื่อและอีโก้ของมนุษย์ไม่ชอบสิ่งเหล่านี้ครับไม่ชอบความเบื่อแต่อย่าลืมครับอะไรที่อีโก้ไม่ชอบมันมักจะดีเสมอในยุคที่เทคโนโลยีและข้อมูลถาโถมใส่เราอย่างต่อเนื่องคุณเออร์ลิงเสนอว่าความเงียบเป็นรูปแบบของการต่อต้านครับการเลือกที่จะปล่อยวางและอยู่กับความเงียบมันเป็นการขัดขืนต่อโลกภายนอกซึ่งอีโก้ไม่ชอบนั่นเองดังนั้นนั่นแหละครับยิ่งต้องทำหากเราอยู่นิ่งกับความเงียบชีวิตเราจะเรียบง่ายขึ้นมหาศาลเพราะอะไรรู้ไหมครับผมขอให้ทุกท่านจำประโยคนี้ให้แม่นนะครับหรือจะพูดตามผมก็ได้ปัญหาหลายอย่างของมนุษย์เกิดขึ้นจากการดิ้นรนครับอีกรอบหนึ่งนะครับปัญหาหลายอย่างของมนุษย์เกิดขึ้นจากการดิ้นรนครับนี่คือความจริงครับคุณผู้ฟังยังจำโมเมนต์ที่ท่านโกรธอะไรมากๆแล้วอยู่ดีๆไปตัดสินใจเวลานั้นกลับกลายเป็นว่าการตัดสินใจนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้ท่านเสียใจไปอีกนานคุณผู้ฟังเคยรู้สึกหงุดหงิดใครสักคนแล้วไปลงมือทำอะไรไม่ดีกับเขาแล้วท่านก็กลับมานั่งเสียใจกับตัวเองไหมครับท่านรู้สึกว่าท่านอยากพักผ่อนแต่ท่านกลับไม่สามารถหักห้ามใจให้ตัวเองทำงานหามรุ่งหามค่ำจนละเลยสุขภาพไปได้นั่นก็คือการดิ้นรนจนสุดท้ายท่านก็จะต้องมาเสียใจกับผลลัพธ์ที่มันก่อให้เกิดความเสียหายกับชีวิตยังจำโมเมนต์นั้นได้ไหมครับปัญหาหลายอย่างของเราเกิดขึ้นจากการที่เรานิ่งเงียบไม่เป็นครับข้อนี้ลึกซึ้งมากนะครับในปรัชญาเต่าตัวจริงก็มีการพูดถึงสิ่งนี้ไว้เช่นกันครับท่านเราเจอได้พูดถึงปรัชญาวูเว่ยการกระทำโดยไม่ทำอะไรการไม่ทำก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการกระทำที่ทรงพลังที่สุดอย่างนิทานเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้เล่าครับหากน้ำมันขุ่นการที่เราจะทำให้น้ำมันใสก็มีเพียงแค่วิธีเดียวรอให้น้ำมันตกตะกอนหากท่านเห็นน้ำในแม่น้ำมันมีฝูงวัวเดินผ่านไปแล้วมันก็ขุ่นมากเลยมีโคลนตมยิ่งท่านไปกวนยิ่งท่านไปทำอะไรกับน้ำมันก็จะยิ่งขุ่นถูกต้องไหมครับบางครั้งการอดทนรอก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับจงอย่ากลัวความเบื่อหากท่านรู้สึกเบื่อลองหักห้ามใจไม่ให้หยิบโทรศัพท์มาถ่ายโซเชียลมีเดีย
หรือหากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้อยู่ผมขอให้ท่านฟังจริงๆดูคลิปนี้จริงๆอยู่กับความสงบของตัวเองจริงๆอย่าฟังไปแล้วก็ไถหาคลิปอื่นไปเพราะท่านกำลังโดนความเบื่อเล่นงานท่านกำลังแพ้อีโก้ตัวเองอยู่นั่นเองเมื่อเรากินจงกินเมื่อเรานอนจงนอนเมื่อเราเรียนจงเรียนเท่านี้เลยครับสำหรับข้อนี้เรามาดูข้อต่อไปครับข้อนี้จะสั้นมากแต่มันลึกซึ้งคุณผู้ฟังเห็นด้วยไหมครับความสงบเงียบกำลังเป็นสิ่งที่มหาเศรษฐีเกินครึ่งโลกต่างกำลังแสวงหาคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับนี่คือความจริงมากๆครับคนที่เขาประสบความสำเร็จคนที่เขาร่ำรวยแน่นอนว่าเขามีความรับผิดชอบหลายอย่างเขาจะต้องเจอผู้คนเจอประสบการณ์มากมายไม่เว้นแต่ละวันความยุ่งเหยิงกัดกินพวกเขาแน่ครับจนบางครั้งเขาลืมไปเลยว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆก็คือความสุขและความสงบกว่าเขาจะมารู้ตัวเขาก็สูญเสียเวลาไปอย่างน่าเสียดายมหาศาลครับและตอนนี้ท่านได้เจอเสียงนั้นแล้วนะครับมันคือจุดหมายปลายทางที่มหาเศรษฐีเกินครึ่งโลกกำลังแสวงหาเพียงแค่มองหาแล้วเราจะมองเห็นครับนี่คือข้อที่5ข้อที่6ครับหากท่านอยู่กับความเงียบสงบท่านจะเจอตัวท่านเองความจริงก็คือในโลกนี้ครับในจักรวาลนี้ไม่ว่าประวัติศาสตร์มันจะเกิดมานานขนาดไหนสุดท้ายแล้วคนที่รู้ความจริงสูงสุดของชีวิตคนที่รู้สิ่งที่ดีที่สุดและแย่ที่สุดสำหรับชีวิตไม่ใช่ศาสดาองค์ใดในโลกไม่ใช่บทเรียนใดในโลกไม่ใช่ครูบาอาจารย์คนไหนในโลกแต่คนคนนั้นคือตัวท่านเองครับมีแค่ตัวคุณผู้ฟังเท่านั้นที่จะรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับท่านอะไรคือความจริงสูงสุดอะไรคือวิถีความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมที่สุดมีแค่ท่านที่รู้แม้แต่ผมเองก็ไม่รู้เพราะจิตใต้สำนึกคือสิ่งที่บอกท่านได้ทุกอย่างครับว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับท่านหรือถ้าจะลึกลงไปกว่านั้นก็คือจิตไร้สำนึกนั่นเองจงฟังเสียงนั้นและท่านจะรู้ว่าท่านจะต้องการอะไรท่านจะต้องทำอะไรให้เกิดผลลัพธ์ที่ท่านปรารถนาอย่างแท้จริงจงหาคนที่ท่านสามารถอยู่ด้วยเงียบๆได้การพูดคุยและการฟังเพลงนั้นเปิดประตูได้ก็จริงแต่มันก็สามารถปิดประตูบานเดียวกันที่มีความสำคัญอย่างแท้จริงด้วยเช่นกันถ้าเพื่อนหรือคู่ชีวิตของท่านไม่เข้าใจในตอนที่ท่านเงียบและพวกเขาจะเข้าใจในตอนที่ท่านสื่อสารได้อย่างไรจริงหรือไม่ครับดังนั้นความสงบเงียบคือการเข้าใจซึ่งกันและกันรวมถึงการเข้าใจตัวท่านเองด้วยนี่คือหนึ่งในประโยชน์ที่ผมชอบมากจากหนังสือเล่มนี้ครับเวลาเบื่ออย่าได้ทำลายความเบื่อจงโอบรับมันจงฟังมันการให้เวลาตัวเองอยู่กับความเงียบเป็นการค้นหาความหมายและคำตอบในชีวิตอย่างแท้จริงครับท่านอาจจะได้คำตอบบางอย่างมากกว่าการพาตัวเองออกไปผจญภัยซะอีกเมื่อเราตัดขาดจากความวุ่นวายภายนอกเราจะพบว่าคำตอบที่เราค้นหาจริงๆมันจะอยู่ภายในทั้งสิ้นครับนี่คือข้อที่6หวังไปอย่างยิ่งข้อนี้จะจุดแรงบันดาลใจบางอย่างให้กับทุกท่านได้นะครับข้อสุดท้ายครับความสงบเงียบคือการสื่อสารที่เหนือสามัญสำนึกและทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดใดๆผมจะมีเรื่องราวหนึ่งของหนังสือเล่มนี้มาเล่าให้ฟังนะครับเป็นของปรัชญาเซนและผมชอบมากกาลครั้งหนึ่งครับมีชายคนหนึ่งอยากจะรู้ว่าอะไรที่อธิบายถึงพรหมมันพรหมันหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้มากที่สุดชายผู้นั้นครับที่เป็นลูกศิษย์ก็เลยเดินไปหาอาจารย์เขาก็เลยถามเลยว่าท่านอาจารย์อะไรคือพรหมันหรือพระวิญญาณอันบริสุทธิ์ท่านพอจะอธิบายให้ผมเข้าใจหน่อยได้ไหมและอาจารย์เลือกที่จะอธิบายแบบนี้ครับอาจารย์นิ่งเงียบเมื่อได้ยินคำถามและเงียบนานด้วยครับลูกศิษย์ก็เลยสงสัยจึงถามซ้ำสองและก็ถามครั้งที่3สิ่งที่อาจารย์ทำก็คือนิ่งเงียบไม่ได้ตอบอะไรลูกศิษย์ก็เลยเริ่มหงุดหงิดครับก็เลยถามคำถามอีกครั้งหนึ่งท่านอาจารย์
พรของมันหรือพระวิญญาณอันบริสุทธิ์มันคืออะไรท่านช่วยตอบผมได้หรือไม่ผมอยากรู้จริงๆท่านอาจารย์นั้นก็เอ่ยมาประโยคเดียวครับข้าก็ตอบคำถามเจ้าอยู่ตอนนี้ข้าก็กำลังสอนเจ้าอยู่แต่เจ้าไม่ได้ฟังอาจารย์สอนผ่านอะไรครับความสงบเงียบพระวิญญาณอันบริสุทธิ์จิตวิญญาณสูงสุดความจริงสูงสุดในโลกสิ่งเหล่านี้บางทีมันอยู่เหนือเกินกว่าภาษามนุษย์ครับความเงียบจึงเป็นการสื่อสารที่ทรงพลังเหนือกว่าภาษามนุษย์อย่างที่คลิปนี้ทำกับท่านครับจะมีบางช่วงที่สอดแทรกความเงียบสงบเข้าไปนั่นก็คือหนึ่งในการสื่อสารที่มันอยู่เหนือภาษามนุษย์จึงพูดได้อีกอย่างครับสิ่งที่เราพูดออกมาไม่ได้เราก็แค่ส่งมันผ่านความเงียบเท่านั้นเองถ้าไม่รู้จะพูดอะไรก็ส่งมันผ่านความเงียบเท่านั้นเองครับเพราะคำพูดจะสร้างขอบเขตขึ้นมาในสิ่งที่อยู่ใต้สามัญสำนึกแนวคิดเหล่านี้ไม่เพียงทำให้ท่านมองเห็นความทรงพลังของความเงียบแต่จะยังทำให้ท่านมองเห็นความหมายในการมีชีวิตและความสงบสุขที่แท้จริงที่มันอยู่ในตัวท่านเองนี่ก็คือเรื่องราวจากหนังสือ Silence ครับเงียบทีนี้ผมจะถามคำถามอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคุณผู้ฟังแล้วความสงบเงียบคืออะไรครับคำถามที่สองเราจะพบความสงบเงียบนั้นได้ที่ไหนครับและคำถามที่สามทำไมมันถึงสำคัญกว่าที่เคยครับขอบคุณสำหรับคำตอบครับและผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังได้รู้คำตอบที่เป็นความจริงในชีวิตของท่านเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและเช่นเคยครับสำหรับบทเรียนนี้หวังว่าจะเป็นอีกบทเรียนหนึ่งที่ทำให้ท่านได้มาเจอกับความสงบของตัวเองหากทุกท่านต้องการเรียนรู้กับทาง The Library Learn ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราณที่อย่างนั้นครับในเว็บไซต์ของเรามีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองที่เจาะลึกมากกว่าคอนเทนต์ทั่วไปที่เราทำนะครับเพราะบางเนื้อหามันดีฟมากจริงๆและในตอนนี้ครับเว็บไซต์ของเรามีทั้ง e-book summary สมมติคุณผู้ฟังเป็นคนที่จะอ่านหนังสือหนึ่งเล่มใช้เวลานานมากเลยเราแก้ปัญหานั้นให้ท่านครับเราเตรียมบทเรียนสรุปหนังสือลงในเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยทุกท่านสามารถอ่านหนังสือจบ1เล่มได้ภายในไม่กี่นาทีหรือท่านจะฟังเป็นออดิโอบุ๊กก็ได้ครับเราทำสิ่งนี้มาให้ทุกท่านเพราะสุดท้ายแล้วการเรียนรู้จะทำให้เราเข้าถึงอิสรภาพในการมีชีวิตความรู้การศึกษาจะทำให้เรากล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการถูกต้องไหมครับและนั่นคือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่สงบสุขในชีวิตของท่านครับสวัสดีครับท่านเชื่อไหมครับว่าท่านสามารถทำให้สุขภาพดีไปจนถึงระดับจิตวิญญาณได้เพียงแค่ทำให้สมองและลำไส้เชื่อมต่อกันทุกท่านเคยได้ยินเรื่องราวของ gut feeling ไหมครับที่เป็นสัญชาตญาณที่มันมาจากในท้องของเราซึ่งจากการศึกษาวิจัยค้นพบแล้วว่าลำไส้เป็นสมองที่2ของมนุษย์หรือ gut brain axis ครับทั้งสารแห่งความสุขอย่างเซโรโทนินก็ถูกผลิตในลำไส้ถึง 95% และสารอย่างโดพามีนก็ยังถูกผลิตในลำไส้อีก 50% หากท่านดูแลสมองและลำไส้เป็นอย่างดีร่างกายจะตอบแทนท่านด้วย gut feeling ที่เที่ยงตรงและทุกท่านลองคิดดูสิครับหากท่านดูแลสุขภาพลำไส้ดีชีวิตจะดีขนาดไหนหากสมองที่2
หรือ Gut Brain Axis ของท่านได้รับการดูแลจิตวิญญาณของท่านก็จะดีตามไปด้วย Amio Manifest อาหารเสริมบำรุงสมองและลำไส้ด้วยสูตรของ Spiritual Science หรือวิทยาศาสตร์แห่งจิตวิญญาณที่จะทำให้ลำไส้คลื่นสมองและจิตวิญญาณของท่านรวมเป็นหนึ่งเดียวกันทุกท่านสามารถดูรายละเอียดที่ description ได้ครับหรือ line @amyours.bkk